แม่แล้วก็บอกว่าจะกลับไปหาเพื่อที่จะได้ตั้งหลัก So then she packed up everything and she told her kids that she was going for Christmas in California. ก็เลยเก็บของทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นรถแล้วก็บอกเด็กๆว่าจะไปคริสต์มาสที่แคลิฟอร์เนีย But they were not going to live there. แต่ว่าจะไม่ได้ไปอาศัยที่นั่น So then I gave her my gloves and a little hug. ก็เลยผู้เล่านี้ก็เลยให้ความรักนิดหน่อยก่อน And then gave a quick prayer for our safety on the แล้ว road. ก็อธิษฐานเผื่อสำหรับการเดินทางที่ปลอดภัย So then I was going to walk to my car. ก่อนที่กำลังระหว่างที่จะเดินกลับไปที่รถ She asked me, ผู้หญิงคนนี้ก็ถาม "So are you like an angel or something?" ก็ถามว่าแล้วตกลงคุณนี่แบบทูตสวรรค์หรือเปล่า Well, this thing definitely made me cry. คำถามนี้เองทำให้ผู้เล่าเริ่มร้องไห้ But then I said, แต่ว่าก็ตอบว่า "Sweetie, ที่รัก at this time of the year, angels are so busy. ในช่วงนี้ของปีเนี่ยทูตสวรรค์ยุ่งมาก But sometimes God uses regular people like me." บางครั้งพระเจ้าก็ทรงใช้คนธรรมดาอย่างผม So it was really incredible to be part of someone's miracle. มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์จริงๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องมหัศจรรย์ในชีวิตของใครสักคน Yeah, and of course, you guessed it. When I got to my car, I started crying. แล้วก็แน่นอนพอคนเล่าเนี่ยมาถึงกลับไปที่รถของเขาก็เริ่มร้องไห้ And I just hope that, tomorrow when I go to the mechanic and he'll say, "Nothing, there's no problem with your car." แล้วก็หวังว่าเมื่อเอารถไปถึงช่างซ่อมก็จะบอกว่าอุ๊ยรถคุณไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย Well, they just say, มี some say, มีคนกล่าวไว้ว่า sometimes the angels fly close enough to you that you can hear the flutter of their wings. บางครั้งทูตสวรรค์บินมาใกล้คุณจนกระทั่งคุณสามารถได้ยินเสียงกระพือปีก Well, this is the second thing that angels do. อันนี้เป็นอันที่สองผลงานที่สองที่ทูตสวรรค์ทำนะคะ They bring answers to prayers, ทูตสวรรค์นำคำตอบมาสู่คำอธิษฐาน just like what Daniel did. อันนี้เป็นเรื่องเดียวเหมือนกับที่ดานิเอลประสบ He prayed and prayed, and at last he got his answer. ดานิเอลอธิษฐานแล้วก็อธิษฐานในที่สุดก็ได้รับคำตอบ And at last, the angel Gabriel gave the answer to him. สุดท้ายทูตสวรรค์กาเบรียลก็ได้นำคำตอบมาให้ดานิเอล So here's one story about this. นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ There was this young kid. มีเด็กเล็กๆคนหนึ่ง He was in Calgary. อยู่ที่คาลการี Alberta was a 26-year-old mother, แล้วก็มีคุณแม่ชื่ออัลเบอร์โตนะคะอายุ 26 ปี and her son was 6 years old. แล้วก็ลูกชายอายุ 6 ขวบ But then his son was dying of terminal leukemia. แต่ว่าลูกชาย 6 ขวบเนี่ยกำลังรอผ่าตายเพราะว่าเขาเป็นโรคลูคีเมีย Although her heart was filled with sadness, ถึงแม้ว่าคุณแม่จะรู้สึกเศร้ามาก but she also had a strong determination. แต่ก็ยังมีความมุ่งมั่นที่เข้มแข็ง Just like any parent. เหมือนกับที่พ่อแม่ทุกคนจะเป็น She wanted her son to grow up, เขาอยากจะให้ลูกชายเนี่ยเติบโตขึ้น fulfill his dreams, แล้วก็ได้ดำเนินตามความฝันของตัวเอง but that was no longer possible แต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ซะแล้ว because the leukemia would see to that. เพราะว่าโรคลูคีเมียเนี่ยคงจะทำให้เขาไม่สามารถไปถึงจุดนั้นได้ But still, she wanted her son's dreams to come true. แต่ว่าถึงยังไงก็ตามคุณแม่คนนี้ก็ยังอยากให้ความฝันที่ลูกมีเนี่ยเป็นจริง So then she went to her son, ก็เลยคุณแม่ก็เลยไปที่ลูกชาย took his hand, จับมือเขาไว้ and said, แล้วก็ "Billy, บอกว่าบิลลี่ did you ever think about what you wanted to be once you grow up?" บิลลี่เธอเคยคิดมาก่อนไหมว่าตอนท่านเกิดเธอโตขึ้นเนี่ยอยากเป็นอะไร Did you ever wish about anything, what you would do in life? ลูกเคยคิดไหมว่าลูกจะทำอะไรกับชีวิตบ้าง Well, Billy answered, บิลลี่ก็ตอบ "Mommy, คุณแม่คะ I always wanted to become a fireman." ผมไม่อยากจะเป็นนักผจญเพลิง And Mom smiled back. แล้วคุณแม่ก็ยิ้ม And she said, "Let's see if we can make that wish come true." เราลองดูกันซิว่าเราสามารถทำให้ความฝันของลูกเป็นจริงได้หรือเปล่า Well, then later on that day, she went to the local fire department.
สายๆของวันนั้นคุณแม่ก็เลยไปที่สถานีดับเพลิงของ Well, she met fireman Bob, ก็ไปพบกับนักผจญเพลิงคนหนึ่งชื่อคุณบ๊อบ who has this big, they have the same big heart. ซึ่งคุณบ๊อบก็มีหัวใจกว้างขวางเหมือนกันเลย But then she asked something. แล้วก็คุณแม่ก็ถามอะไรบางอย่าง She said that, would it be possible for a 6-year-old son to come here? เป็นไปได้ไหมถ้าลูกชายอายุ6 ขวบของฉันจะมาที่นี่ You know, to come here and ride around the block on a fire truck. แล้วก็ขึ้นมานั่งบนรถดับเพลิงแล้วก็ขับอาจจะแค่รอบที่อยู่ตรงนั้น But then fireman Bob said, แต่ว่านักผจญเพลิงคุณบ๊อบเนี่ยก็บอกว่า we can do better than that. อุ้ยเราทำให้คุณได้ดีกว่านั้นอีก If you can bring your son here 7 o'clock Wednesday, ถ้าคุณสามารถพาลูกชายมาที่นี่7 โมงเช้าของวันพุธ we'll make him an honorary fireman for the whole day. พวกเราจะทำให้เขาเป็นนักผจญเพลิงที่ได้รับอนุญาตให้ไปผจญเพลิงทั้งวันเลย He can come to the fire station, เขาสามารถมาที่สถานีดับเพลิง eat with us, ทานข้าวร่วมกับพวกเรา go out with us on fire calls, ออกไปเมื่อได้รับโทรศัพท์ฉุกเฉินให้ไปดับเพลิง the whole 9 yards. ได้ทั้งหมดเลยทุกอย่าง And then she said, and if you give us his size, แล้วก็นอกจากนั้นถ้าเกิดว่าคุณแม่ช่วยบอกขนาดเสื้อของลูกได้ we'll get him a real fire uniform, เดี๋ยวจะหาชุดยูนิฟอร์มสำหรับผจญเพลิงของจริงเลย a real hat, not a toy, ของหัวของจริงด้วยไม่ใช่ของเล่น one with the emblem of the fire department. แล้วก็อันที่แบบมีปักเลยว่าอยู่เป็นนักผจญเพลิง Well, and you know, they will give him the yellow slicker with boots. แล้วก็จะให้รองเท้าบูท You know, all the things are manufactured here in the fire department, so it's easy to get. ของพวกนี้เราผลิตเองในหน่วยผจญเพลิงเพื่อนก็หามาให้ได้ง่าย And then 3 days later, Bob picked up Billy, 3 วันต่อมาบ๊อบก็แวะไปรับบิลลี่ dressed him in his uniform, and escorted him from the hospital. จับบิลลี่สวมชุดผจญเพลิงแล้วก็พาออกมาจากโรงพยาบาล Well, Billy got to sit on the truck and help steer in back of the fire station. บิลลี่ได้นั่งที่บนรถผจญเพลิงแล้วก็ช่วยขับ As a child, he was in heaven. ในฐานะเด็กเขาก็เหมือนกับอยู่ในสวรรค์ There were 3 fire calls that day. วันนั้นมีโทรศัพท์เรียกให้ไปผจญเพลิง3 ครั้ง And he got to go on those 3 calls. แล้วก็บิลลี่ก็ได้เข้าร่วมในการผจญเพลิงทั้ง3 ครั้ง He rode on 3 fire engines. ได้ขับรถได้นั่งบนรถผจญเพลิง3 คัน The paramedics van, แล้วก็ได้นั่งบนรถฉุกเฉิน and even on the chief's car. แล้วก็แถมยังได้นั่งบนรถในอำเภอด้วย He was also videotaped on a local news program. แถมมีโทรทัศน์ท้องถิ่นนะคะมาถ่ายวิดีโอเอาไว้ Having his dreams come true, การที่เขาได้ทำความฝันให้เป็นจริง with all the love and attention that was lavished upon him, ท่ามกลางความรักแล้วก็ความห่วงใยของทุกคน it touched Billy, and he lived 3 months longer. ช่วยทำให้บิลลี่มีอายุยืนยาวต่ออีก3 เดือน And the doctors didn't see that it was possible for him. ซึ่งคุณหมอทั้งหลายก็บอกว่านี่ไม่น่าจะเป็นไปได้เลย But then one night, คืนหนึ่ง all the signs came, สัญญาณทั้งหมดก็เริ่มไม่ค่อยดี and the head nurse called everyone and said that no one should die alone. หัวหน้าพยาบาลก็เรียกทุกคนมาแล้วบอกว่าไม่ควรมีคนไข้คนไหนที่จะต้องตายตามลำพัง So she called the family ก็เลยโทรเรียกครอบครัว and everyone else. แล้วก็ทุกๆคนมาอยู่ด้วย But then she remembered that fireman Bob was still there too. แล้วก็นักผจญเพลิงคุณบ๊อบเนี่ยก็ไปที่นั่นด้วย So she called the fire station and asked Mr. Bob again. คุณแม่ก็เลยโทรไปที่สถานีดับเพลิงแล้วก็โทรขอสายนักผจญเพลิงคุณบ๊อบอีกครั้งหนึ่ง Could you send any fireman to the hospital, to come to Billy here? คุณจะสามารถส่งนักผจญเพลิงมาสักคน2 คนมาอยู่กับบิลลี่ที่โรงพยาบาลได้ไหม But then fireman Bob said, ในนั้นเองก็นักผจญเพลิงคุณบ๊อบนี่ก็บอกว่า we can do better than that.